ถ้าจะทำให้พิมยอมเรียนต่อได้เนี่ยฉันจะยอมทำที่เธอขอร้องข้อหนึ่งเราเข้าใจพอใจหรือยังไงยังทำทุกอย่างเพื่อที่พิมจะได้อยู่กับกี้ทำไมผลลัพธ์ที่ได้มันกลับทำให้พิมต้องเสียกี้ไปอ่ะพี่เธอห้ามติดต่อกับพิมในระหว่างที่เรียนอยู่ที่นู่นถ้าคุณพ่อมีโปรเจกต์อะไรอยากให้พิมช่วย คุณพ่อบอกได้นะคะบริษัทเราก็มีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องร่วมทุนกับเมเกอร์ญี่ปุ่นพิมอยากลองทำงานที่นั่นดูไหมได้ค่ะอันนี้หัวหน้าแผนกฝ่ายวิศวกรของเราครับกี้ยินดีต้อนรับนะพิมThank you. Let's bring me everything what we talked today, okay? พี่โอคะครับน้องพิมเปลี่ยนได้ไหมคะฮะเปลี่ยนอะไรครับน้องพิมเปลี่ยนคนที่จะมาสอนงานพิมค่ะทำไมล่ะครับน้องพิมไอ้กี้มันเก่งมากเลยนะครับแถมกี้ยังเป็นหัวหน้าแผนกที่อายุน้อยที่สุดในบริษัทด้วยนะครับก็เพราะอายุยังน้อยอาจจะได้ประสบการณ์ก็ได้ค่ะน้องพิมครับถ้าเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับถึงกี้มันยังอายุน้อยแต่มันเป็นคนที่เก่งมากเลยนะครับแถมยังเชี่ยวชาญเรื่องรายการผลิตด้วยทำมาแล้วตั้ง 4-5 รายนะครับน้องพิมแถมรายที่มันทำเนี่ยยัง productivity and efficiency สูงปี๊ดเลยนะครับแต่ว่าพิมการเปลี่ยนตัวคนสอนงานเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเพราะเป็นเรื่องที่ทำไม่ได้แต่ทั้งกำลังคนแล้วก็แผนงานทั้งหมดที่วางไว้เนี่ยจะต้องถูกปรับเปลี่ยนทั้งหมดเพื่อตอบสนองความต้องการของคุณคนเดียวย้ำนะคะแค่คนเดียวดังนั้นหวังว่าคุณจะมีเหตุผลที่ดีพอไม่ทราบว่าคุณพีมีเหตุผลอะไรคะน้องพิมครับน้องพิมครับถือซอยพี่ขอนะครับเรื่องนี้ถ้าประธานเป็นคนมอบหมายงานมาเองเลยนะครับเดี๋ยวนะคะคุณพ่อเป็นคนมอบหมายเหรอคะใช่ครับแล้วท่านก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคำสั่งด้วยนะครับน้องพิมเอางี้ครับน้องพิมให้โอกาสกี้ดูก่อนแต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวพี่ไปช่วยคุยกับคุณพ่อให้ครับเป็นถึงท่านรองประธานเนี่ยจะมาอ้างเหตุผลเหมือนตอนมัธยมไม่ได้แล้วนะคะน้องพิมครับน้องพิมอีกเดี๋ยวพี่จะกลับไทยแล้วอะแล้วพี่ก็ไว้ใจกี้มากที่สุดเลยน้องพิมลองให้โอกาสกี้ดูก่อนนะครับนะครับน้องพิมก็ได้ค่ะไม่เปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนถือซะว่าพิมเห็นแก่คุณพ่อแล้วกันค่ะเดี๋ยวจะมีคนมาหาว่าพิมไม่มืออาชีพใจหายแวบ พี่ฝากน้องพิมด้วยนะเราเป็นคนที่พี่ไว้ใจมากที่สุดเลยนะไม่ต้องห่วงหรอกพี่โอไม่เคยรู้ว่ามีคนคอยเฝ้าดูแต่เธอคนนี้มาตลอดไม่ไปไหนตรงนี้ไงแต่ทุกที่คิดจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะรู้ไปของเราสักนั้นว่าใจก็เริ่มสั่นๆฉันจะเริ่มวันปากดันแข็งขึ้นทุกทีอยู่ๆก็เกิดอาการอย่ามาทำเป็นจ้องตาคุณพ่อคะทำไมกี้ถึงมาทำงานที่บริษัทเราได้คะแล้วทำไมพิมไม่รู้เรื่องเลยล่ะแล้วคุณพ่อส่งเขามาดูแลพิมทำไมคะเดี๋ยวลูกใจเย็นถามทีละคำถามพ่อตอบไม่ทันทำไมกี้ถึงมาทำงานที่บริษัทเราได้คะเขาก็มาสมัครงานที่บริษัทเราตามปกตินะพ่อเห็นว่าคุณสมบัติเขาผ่านคณะกรรมการทุกคนก็เห็นชอบก็เลยรับไปแล้วทำไมพิมไม่รู้เรื่องเลยล่ะพิมก็ไม่เคยถามพ่อนี่แล้วพ่อก็ไม่อยากเอ่ยชื่อคนนี้ให้พิมได้ยินพิมเองก็คงไม่อยากให้ใครเอ่ยถึงคนนี้อีกไม่ใช่เหรอ
แล้วพ่อจะรับเขามาทำไมคะ ก็เขาเป็นคนมีความสามารถ แล้วพ่อก็ไม่อยากปล่อยคนเก่งๆหลุดมือไป พ่อเสียดายแย่ แล้วคุณพ่อจะส่งเขามาดูแลพิมพ์ทำไมคะ คือกี้เนี่ยเขาต้องไปดูงานที่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว และพ่อก็เห็นว่าเขาเก่งพอที่จะสอนงานพิมพ์ได้ พ่อจะทำความเหมาะสมนะเป็นผู้บริหารเนี่ยต้องไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนกับเรื่องงาน อีกหน่อยพิมพ์ก็ต้องไปเป็นรองประธานเต็มตัวแล้วพ่ออยากให้พิมพ์โฟกัสกับเรื่องงานมากๆไม่เอาเรื่องส่วนตัวมาปนด้วยเหมือนกันโอเคนะลูก ค่ะ นี่คุณอาจะไม่เอาเรื่องงานมาปนกับเรื่องส่วนตัวจริงๆเหรอ กี้ก็เป็นเด็กมีความสามารถนะก็อย่างที่อาเล่าอาทำสัญญากับเด็กคนนั้นไว้ฉบับหนึ่ง แต่คุณอากับกี้เนี่ยก็เก็บความลับเก่งนะคะ ตั้ง7 ปีไม่มีใครรู้เลย แต่น้องกี้เขาก็แปลกนะคะเขายอมไม่ติดต่อกับพีมแล้วก็ขอให้คุณอาเลิกบังคับพีมแต่ไม่ขอให้พีมถอนมั่นหรือว่ากลับมาคบกับพีม ใช่พออามานั่งนึกดูอีกทีนะคำพูดของกี้เนี่ยเป็นคำพูดที่ฉลาดมาก ที่ขอให้อาไม่บังคับพิมพ์แบบนั้น แล้วถ้าวันหนึ่งพิมพ์กลับมาชอบกับกี้อีกก็สรุปว่ากี้ได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง น้องกี้นี่ก็เฟียสเหมือนกันนะคะ แล้วรู้ไหมเด็กคนนี้มาพูดต่อหน้าอาว่ายังไงฉันคิดว่าเธอจะกลับมาขอคบกับพิมพ์เหมือนเดิมซะอีก ถ้าหนูขอแบบนั้น หนูคงไม่ได้ต่างอะไรจากคุณเลย เพราะคุณชอบขีดเส้น ให้พิมพ์ทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันดี แต่หนูไม่ได้คิดซับซ้อนอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ หนูว่าแค่อยากให้พิมพ์มีความสุขในแบบที่เขาอยากจะใช้จริงๆ สุดท้ายแล้ว พิมพ์จะถอนมั่นหรือไม่ถอน กลับมาคบกับหนูหรือเปล่า ก็คงต้องแล้วแต่พิมพ์ ขอแค่พิมพ์มีความสุข แค่นั้นก็พอค่ะ เธอพูดซะฉันดูเป็นพ่อที่แย่มากเลยทีเดียวนะ หนูคงไม่กล้าหรอกค่ะ เอาเป็นว่าฉันจะไม่โต้เถียงอะไรกับเธอนะ เอาเป็นว่าทำตามสัญญาแล้วตกลงกันไปแล้วกัน ค่ะ มีอะไรอีกไหม มีค่ะ ว่ามา รบกวนให้เลขาของคุณร่างสัญญาขึ้นมา2 ฉบับ ฉบับหนึ่งของคุณ ฉบับหนึ่งของหนู เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ นึกถึงคำพูดของเด็กคนนั้นแล้วเนี่ย อาต้องกลับมาถามตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยอาเป็นพ่อแบบไหนกันแน่ คุณอาถึงได้ยอมอ่อนเพื่อน้องพีมใช่ไหมคะ กี้เนี่ยเป็นเด็ก เก่งฉลาด รอบคอบเหมือนคุณป้าคิมเองไม่มีผิดเลย เรียกว่ายายกับหลานเนี่ยถอดแบบกันมาเป๊ะเลย คุณอาหมายถึง คุณยายเจ้าของซอย เจ้าของที่ดินแถวบ้านเราเหรอคะ ใช่ ทุกปีใหม่เนี่ยอาก็ไปสวัสดีปีใหม่แกทุกปี บางทีมีปัญหาเรื่องธุรกิจบางเรื่องอาก็ไปคุยกับแกแต่อาก็ไม่เคยรู้เลยนะว่ากี้เป็นหลานของแกจนกระทั่งแกเนี่ยโทรมานัดกับอาบอกว่าหลานอยากเจออาถึงได้รู้ แล้วทำไมคุณอาถึงยอมให้กี้ไปดูแลพิมพ์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ไม่กลัวน้องจะกลับมาเสียใจเหรอคะ อาก็ดูตามความเหมาะสมนะกี้เป็นคนมีความสามารถพอที่จะสอนพิมพ์ได้ ก็แค่นั้น แค่นั้นแน่เหรอคะ นี่คือ
ข้อมูลของโรงงานที่เราจะต้องไปดูงานกัน แล้วก็แผนงานตลอดระยะเวลา3 เดือนของคุณ นี่คุณ มันตั้งเยอะอะฉันอ่านไม่หมดหรอก คุณต้องอ่านให้หมด นี่ทำไมคุณพ่อถึงส่งคุณมาเนี่ย ถ้าอยากรู้ก็ลองไปถามท่านดูสิ ฉันไม่ยอมบอกหรอก ฉันว่านะทางที่ดีเนี่ย คุณรีบลาออกไปก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าฉันได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการเนี่ย สิ่งแรกที่ฉันจะทำก็คือไล่คุณออก นี่คุณ ฉันถามจริงๆนะ บริษัทมีตั้งเยอะตั้งแยะอะทำไมคุณต้องเลือกมาสมัครงานบริษัทนี้ด้วย คุณอยากรู้จริงเหรอ เพราะการเข้าทำงานที่นี่ เป็นเพียงโอกาสเดียว ที่หนูจะได้เจอพิมพ์ ในวันที่พิมพ์กลับมาค่ะ ฉันคิดว่าเป็นคำตอบที่ฉันไม่น่าจะรับเธอเข้าทำงานเลยนะกิรัน แต่ในฐานะที่เธอเป็นหลานของคุณป้ากิมเองเนี่ย ฉันจะให้โอกาสเธอตอบอีกครั้งหนึ่ง หนูขอยืนยันคำตอบเดิมค่ะ อย่างน้อย หนูก็อยากจะช่วยพิมพ์ทำงานให้ได้ดีที่สุด ตกลง ฉันรับเธอเข้าทำงาน ในตำแหน่งวิศวกรการผลิต ขอบคุณค่ะ รายการผลิตที่ญี่ปุ่นรอบล่าสุดเนี่ยดีกว่าที่คาดเอาไว้ การวางรายผลิตใหม่ของเธอเนี่ยมันใช้ได้ดีเลยนะประหยัดเวลาไปเยอะ ใช่ครับ แถมยังช่วยลดของเสียในรายการผลิตได้อีกถึง 7%ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลย เก่งมากเลยนะกิรัน เป็นเพราะว่าทุกทีมเนี่ยช่วยกันมากกว่า งานก็เลยออกมาราบรื่นค่ะ ท่านประธานครับ แล้วเรื่องโปรเจกต์กับคุณซาโต้แล้วก็เรื่องที่หาคนไปสอนงานน้องพิมพ์ที่ญี่ปุ่น เราจะส่งใครไปดีครับ นี่พิมพ์จะไปญี่ปุ่นเหรอคะ ใช่ พิมพ์ต้องไปเรียนงานที่ญี่ปุ่น ฉันกำลังหาพี่เลี้ยงให้พิมพ์อยู่ งั้นหนูขอรับโปรเจกต์นี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นพี่เลี้ยงสอนงานให้กับพิมพ์เองด้วย พูดถึงก็ดีเหมือนกันนะครับท่าน ถ้าได้กี้เป็นคนดูแล น้องพิมพ์เองก็จะได้เรียนรู้ระบบงานเร็วขึ้นด้วยครับ ฉันคงจะไว้ใจเธอได้เหรอ ค่ะ ไม่มีใครหวังดี แล้วก็สามารถสอนงานได้อย่างตรงไปตรงมาได้เท่าหนูอีกแล้วค่ะ เธอทำได้อย่างที่พูดจริงๆงั้นเหรอ ค่ะ ได้ งั้นฉันให้เธอเป็นพี่เลี้ยงสอนงานพิมพ์ เธอจะช่วยงานพิมพ์ทำงานนี้ให้สำเร็จให้ได้นะ เพราะงานนี้เป็นงานแรก และเป็นผลงานชิ้นแรกของพิมพ์ด้วย ที่สำคัญ เธอต้องทำงานนี้ให้สำเร็จ ทุกอย่างตามแผนที่วางไว้3 เดือนเท่านั้น เธอทำได้หรือเปล่า ได้ค่ะ ขอแค่ให้หนูได้ไปทำงานที่ญี่ปุ่น หนูทำได้ทุกอย่างค่ะ แล้วเธอทำไม่ได้ตามที่พูดไปล่ะ หนูยินดีที่จะลาออกค่ะ กี้มันหนักมากเลยนะ ทั้งเรื่องรายการผลิต ทั้งสอนงานน้องพิมพ์อีกไหวจริงเหรอ ไหวหน้าพี่โอ งั้นก็ทำให้ได้ตามที่สัญญาไว้แล้วกัน ค่ะ โอเคนะโอเค เดี๋ยววันนี้เลิกประชุมก่อนแล้วกัน ขอบคุณมากครับ โอเคเก็บเถอะเจอกันครับ นี่คุณ ตกลงคุณจะพูดได้หรือยังเนี่ยว่าทำไมคุณถึงมาทำงานที่บริษัทนี้ คือ โอเค ถ้าคุณไม่พูดงั้นฉันขอเวลาเป็นส่วนตัวด้วยค่ะ ฉันจะอ่านข้อมูลเอกสารทั้งหมดนี้ เชิญค่ะ โอเค
นี่จะตามฉันมาทำไมเนี่ย ฉันจะกลับโรงแรม แต่เราพักโรงแรมเดียวกันนี่อย่าบอกนะว่าคุณพักอยู่ห้องข้างๆอ่ะเยสสวยจริง Somewhere Somehow High School T-shirt ราคา 350 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line @IDF Shopรักปากแข็งดูฟรีที่ YouTube อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง Idol Factory Official ไว้ด้วยนะคะ Follow and hit notification bell on Idol Factory Official